รักในที่นี้จะแลกขนาดนั้นได้นะคะบางท่านถึงกับเสริมดั้งตัดปีกจมูกตา2 ชั้นหลายสิ่งเลยนะคะโอเคนะนั่นหมายความว่าในการอธิบายว่า40วงเล็บ6ที่เป็นวิชาชีพอิสระของหมอที่ประกอบโรคศิลป์แสดงว่าท่านเป็นหมอที่มีใบอนุญาตจริงไหมคะรายได้ที่อยู่ใน40วงเล็บ6ก็คือการเปิดคลินิกหรือถ้าราคาเวลาเราไปโรงพยาบาลท่านจ่ายค่ารักษาพยาบาลท่านสังเกตในใบเสร็จไหมในใบเสร็จจะประกอบไปด้วยค่ายาค่าบริการทางการแพทย์ค่าแพทย์ครั้งละกี่ร้อยสมมติเป็น OPD ไปรักษาเอายากลับบ้านครั้งละกี่ร้อยคะ400 500คำว่าประกอบโรคศิลป์คือค่าแพทย์ในใบเสร็จต่อครั้งเช่นกันแอนกำลังอธิบายให้ท่านเห็นภาพว่าแสดงว่าคุณหมอ1 คนใน1 ปีท่านมีโอกาสได้รับรายได้มากกว่า1 ประเภทใช่ไหมคะถ้าเป็นเงินได้ที่เป็นเงินค่าหมอในใบเสร็จแบบนั้นเราไม่ต้องกังวลใจค่ะสิ้นปีทางโรงพยาบาลที่ท่านประจำอยู่ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ประจำหรือแพทย์เขาเรียกว่าไปทำชั่วคราวพาร์ทไทม์ทางโรงพยาบาลจะออกหลักฐานรายได้ให้ที่เรียกว่า50 ทวีเพราะเรารู้จักเนาะเพราะเราก็ได้จาก AA เช่นกันจริงไหมคะทางโรงพยาบาลจะเป็นคนรวบรวมว่าเงินเดือนทั้งปีของคุณหมอที่ได้จากโรงพยาบาลเป็นกี่ล้านแล้วหักภาษีและที่จ่ายไว้กี่บาทจริงไหมคะและค่าประกอบโรคศิลป์หรือค่าวิชาชีพของหมอที่เป็นค่าหมอต่อครั้ง400 500ทั้งปีกี่บาทมันเป็นข้อตกลงระหว่างหมอกับโรงพยาบาลดังนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสสิ้นปีเราคุยกับคุณหมอว่าเราขอดู50 ทวีตของคุณหมอเพื่อเอามาวางแผนภาษีตามแบบฟอร์มของเรานะคะและก็ถามคุณหมอต่อว่าคุณหมอได้มีการเปิดคลินิกเป็นของตัวเองหรือไม่หมอบางท่านประจำอยู่โรงพยาบาลไม่เปิดคลินิกค่ะและเชื่อไหมว่าวิชาชีพหมอจากการที่แอนลงตลาดถ้าหมอท่านนั้นไม่เปิดคลินิกได้ค่าไม่เปิดคลินิกอีกเดือนละกี่หมื่นคะหมอนี่อะไรค่าไม่เปิดคลินิกค่ะนี่ค่ะจะได้อีกเดือนละ 10,000 บาทเดือนละนะคะและหมอถ้าเราลงตลาดจริงๆหมอจะได้รายได้จากค่าล่วงเวลาค่าอยู่เวรดังนั้นรายได้หมอเนี่ยแต่ละท่านได้ค่อนข้างเยอะเพราะบางท่านไม่ได้เป็นหมอประจำแค่โรงพยาบาลเดียวและบางท่านถ้าเป็นเขาเรียกว่าหมอเฉพาะทางท่านจะเป็นที่ปรึกษานะหรือเป็นแพทย์วินิจฉัยข้างนอกอีกด้วยนะคะการทำตลาดหมอสนุกมากนะคะแล้วหมอเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มลูกค้าหนึ่งที่เขาเรียกว่าซื้อประกันยากหรือง่ายคุณหมอไม่มีเวลาใช้เงินกันท่านที่รักคุณหมอมีเวลาหาแต่เงินจริงไหมแต่หมอไม่มีเวลาใช้เงินฉะนั้นกลายเป็นกลุ่มบุคคลที่น่าสนใจมากถ้าท่านทำตลาดนี้โอกาสติด MDRT ไม่ได้ยากเลยนะคะหมอเท่าที่แอนลงตลาดแอนเจอว่าท่านซื้อประกันยากหรือง่ายมากท่านหมอพฤติกรรมของอาชีพนี้ซื้อประกันง่ายแต่เข้าถึงยากจะเสียหายอะไรถ้าเราจะลงทุนแอดมิดสักคืนนึงเพื่อเจอคุณหมอนึกออกไหมคะหรือหมอเป็นคนที่ไว้ใจคนยากหรือง่ายเอาพฤติกรรมอาชีพพอไอลงตลาดนะไอจะเจอพฤติกรรมของคุณหมอแบบนี้เลยนะหมอเป็นคนที่ไว้ใจคนยากมากแต่เพียงแค่พี่หมอท่านนี้แนะนำท่านสามารถส่งเมลบัตรประชาชนพร้อมโอนเงินมาให้ตัวแทนประกันชีวิตแบบไม่เห็นหน้า300,000 บาทเพราะเชื่อพี่หมอที่แนะนำนึกออกไหมคะแสดงว่าหมอเนี่ยถ้าเราเข้าถึงมีคอนเนคชั่นแค่คนหนึ่งท่านสามารถทำตลาดได้วงกว้างมากจริงไหมเอาพฤติกรรมลูกค้าที่ทำงานแล้วมาบอกให้พวกเราฟังนะคะถ้าใครเจอตลาดหมอนะคะ
หรือจะไปทำคอนเนคชั่นเฝ้าหมอตั้งแต่อยู่มหาลัยก็ได้ เอาสักปีสี่แล้วติดตามพี่หมอว่าพี่หมอเนี่ยจะไปประจำอยู่โรงพยาบาลไหนนะคะพวกเราคะอุตสาหกรรมธุรกิจประกันชีวิตปัจจุบันนี้นะคะถ้าไม่ทำมาร์เก็ตติ้งดีๆโอกาสเนี่ยหลุดนะคะเฝ้าหมอตั้งแต่อยู่มหาลัยค่ะเพื่อเอาคอนเนคชั่นนะโอเคต่อมาวิชาชีพอิสระอื่นๆนะคะตัวแอนเองเนี่ยทำตลาดกลุ่มนี้เยอะมากโดยเฉพาะนะคะวิศวกรวิชาชีพอื่นๆนะคะถามว่าได้แก่อะไรบ้างคะมีอะไรบ้างคะที่อยู่ในกลุ่มวิชาชีพอื่นๆทนายนักบัญชีสถาปนิกสถาปัตยกรรมนะคะกลุ่มอะไรคะวิศวกรกลุ่มนี้คือกลุ่มวิชาชีพเฉพาะนะคะกฎหมายให้หักค่าใช้จ่ายได้ 30% ของรายได้ที่ได้รับถ้าเป็นหมอประกอบโรคศิลป์ให้ได้ถึง 60% นะแอนยกตัวอย่างเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยแอนรับราชการกรมสรรพากรอยู่เขตบางนาย่านนั้นจะเป็นย่านบริษัทญี่ปุ่นมาเช่าออฟฟิศหลายๆตึกเนาะตั้งแต่ตึกเนชั่นตึกทศพลแลนด์กำลังจะบอกทุกท่านว่าทำอาหารกินอยู่แถวนั้นนะคะจะมีวิศวกรนะคะในแต่ละบริษัทเยอะมากทั้งญี่ปุ่นแล้วก็คนไทยสิ่งที่แอนเจอก็คือวิศวกรเหล่านั้นจะมีรายได้อยู่2ประเภทแรกคือเงินเดือนกับบริษัทประเภทที่2รับจ็อบข้างนอกโปรเจกต์งานข้างนอกของวิศวกรเนี่ยค่อนข้างสูงดังนั้นโอกาสที่เราจะเข้าไปวางแผนภาษีจะค่อนข้างมีมากสิ่งที่แอนชอบคุยกับวิศวกรก็คือเวลาสัมภาษณ์ไม่ทราบว่าภรรยาของพี่มีรายได้อีกเป็นบุคคลที่มีรายได้ไหมคะวิศวกรเกือบ 90% ตอบว่าภรรยาผมเป็นแม่บ้านดูแลผมและลูกอย่างเดียวครับเวลาเราขายเสร็จวางแผนภาษีเสร็จคุยกับวิศวกรร่วม 2-3 ชั่วโมงเพราะว่าเขาจะเป็นคนละเอียดเนาะวิชาชีพของวิศวกรเขาจะถูกระบบการศึกษาของเขาในมหาลัย4 ปีสอนให้เขาคิดแบบเป็นระบบเวลาคุณขายคุณทำใจเลยค่ะไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงเวลาคุณกลับไปมอบกรมธรรม์ทำใจอีกเช่นกันไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงแต่รักมากคุยไปคุยมาเขาบอกว่าภรรยาของผมเนี่ยไม่ได้ทำงานนะคะแสดงว่าใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้เต็มนะเราเจอพฤติกรรมของลูกค้ากลุ่มนี้ก็คือเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตัวเลขเป๊ะและอะไรก็ได้ที่ทำให้เขาไม่ต้องเสียภาษีเยอะหรือไม่ต้องเสียภาษีเลยเขาจะใช้วิธีนั้นหมอก็เช่นกันหมอไม่ได้สนใจว่าแบบประกันจะให้ผลตอบแทนของเขาเท่าไหร่รู้แค่ว่าลดได้เท่าไหร่และเขาไม่ต้องเสียภาษีเท่าไหร่ท่านตัดสินใจซื้อเลยหลายต่อหลายครั้งที่หมอซื้อประกันแบบไม่รู้ว่าผลตอบแทนได้อย่างไรนะคะอันนี้คือพฤติกรรมของกลุ่มอาชีพ 40-6 สำหรับตัวแอนเองนี่ดอกจันเลยชอบทำตลาดกลุ่มนี้มากนะคะให้พวกเราทำมาร์เก็ตติ้งเข้าไม่ถึงกลุ่ม 40-7 นะคะคือกลุ่มผู้รับเหมากลุ่มผู้รับเหมาเนี่ยมีไหมคะในตลาดแต่เป็นผู้รับเหมาในรูปแบบของบุคคลธรรมดาเยอะนะสรรพากรให้หักค่าใช้จ่ายเหมาได้ 70%ให้หักค่าใช้จ่ายเยอะเนื่องจากว่าต้นทุนของงานผู้รับเหมาสูงแต่ท่านรับไม่ต้องกังวลใจรายได้ต่อปีของผู้รับเหมาสูงตามด้วยแอนเคยเจอผู้รับเหมาที่เป็นบุคคลธรรมดามีรายได้ปีหนึ่งประมาณ30 ล้านแอนพูดกับท่านคำเดียวเลยว่าทำไมท่านไม่เป็นบริษัทซะได้ไหมคะเพราะท่านเสียเปรียบในเชิงภาษีถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเสียภาษีสูงถึง 35%ย้ายฐานภาษีไปเป็นบริษัทซะท่านจะเสียเพียงแค่15 หรือ 20% เท่านั้นนะคะก็ความรู้ที่เรามีก็ไปช่วยลูกค้าได้อีกด้วยนะคะประเภทนี้หักค่าใช้จ่ายได้ 70% หรือจะใช้ค่าใช้จ่ายตามจริงก็ได้ถ้าจะใช้ค่าใช้จ่ายตามจริงต้องเก็บหลักฐานใบเสร็จของต้นทุนงานทั้งหมดไว้แล้วก็ทำบัญชีชี้แจงกับสรรพากรแต่ส่วนใหญ่ผู้รับเหมาที่เป็นบุคคลไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นเลือกวิธีเหมาซะส่วนใหญ่ไม่ต้องกังวลใจสมมุติเขามีรายได้ปีนึงไม่ต้องถึง30 ล้านหรอกค่ะเอาแค่10 ล้านหักค่าใช้จ่าย 70% เขาเหลือเงินได้ที่จะต้องหักลดหย่อนเท่าไหร่คะ10 ล้านคูณด้วย 70% เท่าไหร่คะ
3 ล้าน เหลือเงินได้ที่ไปหักลดหย่อนสูงถึง 7 ล้าน มันทำให้กลุ่มประเภทนี้น่าสนใจอีกกลุ่มหนึ่งและกลุ่มนี้น่าสนใจตรงที่หาค่าใช้จ่ายมาลดภาษีนะคะนี่คือกลุ่มเงินได้ประเภท 40 วงเล็บ 7 40 วงเล็บ 8 คือกลุ่มประเภทเงินได้ที่ไม่เข้า 1 ถึง 7 จำง่ายๆอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ 1 ถึง 7 เป็น 8 หมดนะคะมีตัวอย่างค่ะสรรพากรระบุประเภทของ 40 วงเล็บ 8 ไว้นะคะอะไรเอ่ยหลักๆที่สนใจนะคะร้านถ่ายรูปนะคะร้านตัดเย็บเสื้อผ้าดังๆเนาะก็เสียภาษีเหมือนกันนะคะโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะตัดผมนะคะแต่ 40 วงเล็บ 8 ที่แอนจะพูดให้ทุกท่านฟังก็คือกลุ่มนี้กลุ่มดารานักร้องนักแสดงภาพยนตร์ตอนนี้ในทีมงานของแอนกำลังทำตลาดกลุ่มนี้อยู่นะคะท่านละคะThe Voice ก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่ท่านจะได้ตลาดกลุ่มดารานักร้องนักแสดงนะคะเดี๋ยวเช็คอายุนิดนึงว่าเข้า The Voice ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะสมัยก่อนมี AF ใช่ไหมคะอย่างเงี้ยแต่แอนเนี่ยจะเอาตัวเองเข้าสู่วงการคงยากแล้ว เพราะอายุเกือบหลัก 4แล้วนะคะก็เลยวางแผนกับคุณสามีว่าจะส่งลูกชายวัย 9 เดือนเข้าสู่วงการเพื่อคุณแม่จะทำตลาดกลุ่มนี้นะคะโอเคกลุ่มนี้เป็นกลุ่มหนึ่งที่ได้รับรายได้ในรูปแบบของบุคคลธรรมดาถูกไหมคะแอนได้มีโอกาสเข้าไปวางแผนภาษีให้กับดาราหลายๆท่านอย่างล่าสุดตอนนี้ทีมงานของแอนก็เรารู้จักโจ๊กโซคูไหมโอ้น่ารักมากเลยตัวตนที่แท้จริงตัวจริงๆเขาไม่ได้ตลกไปในทีวีเลยอ่ะเป็นคนจริงจังกับชีวิตด้วยซ้ำนะคะแต่เป็นคนที่เปิดรับเรื่องนี้มากในทำพฤติกรรมของดาราที่แอนเจอเนี่ยชลบุรีมีดาราไหมโอ้เรารู้จักไหมไม่รู้จักแล้วเขารู้จักเราไหมและกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่าสนใจเพราะว่ารายได้ต่อปีเป็นไงคะสูงมากเข้าให้ถึงมันยากที่การเข้าถึงและกลุ่มนี้เข้าถึงตัวยากมากส่วนใหญ่จะโดนบล็อกจากผู้จัดการส่วนตัวแต่โจ๊กโซคูเนี่ยผู้จัดการส่วนตัวคือภรรยานะคะกลุ่มนี้เขาจะเสียภาษีหรือรับรายได้อย่างนี้ค่ะส่วนหนึ่งเขาจะรับในชื่อส่วนบุคคลแต่รับแบบมีลิมิตนะไม่เกินปีหนึ่งไม่เกิน10 ล้านเพราะเกินกว่านั้นภาษีแพงมากหลังจากนั้นเขาก็จะจดบริษัทรับงานแสดงสมัยก่อนเขาจะจดเป็นคณะบุคคลปัจจุบันสรรพากรมองว่าคณะบุคคลเป็นช่องทางเลี่ยงภาษีตั้งแต่ปี 2559 เป็นต้นมาสรรพากรไม่ให้จดคณะบุคคลอีกเลยโอเคไหมคะดังนั้นในมุมของดารานักร้องนักแสดงเนี่ยจะรับรายได้อยู่2ลักษณะรับในชื่อของเขาเอง2รับในรูปแบบของบริษัทดังนั้นถ้าเกิดใครเข้าถึงคุณสามารถวางแผนภาษีได้ถึง2ฐานภาษีฐานบุคคลแล้วก็ฐานนิติบุคคลนะคะเรามาดูค่ะว่ากฎหมายให้หักค่าใช้จ่ายอย่างไรถ้ารายได้ปีหนึ่งไม่เกิน 300,000 สรรพากรใจดีให้หักสูงถึง 60% นะคะแต่ถ้าเกิดรายได้เกินกว่า 300,000 ส่วนที่เกิน 300,000 เป็นต้นไปหักสิทธิ์ได้ 40% แต่ไม่เกิน 600,000 ข้อแรกเข้าใจไม่ยากถ้ารายได้ไม่เกิน 300,000 สมมุติ 300,000 บาทต่อปีก็หักค่าใช้จ่ายก็เอา 300,000 คูณ 60แต่ข้อที่2เขาจะคิด2ส่วนนะคะท่านที่รักให้เรารู้เพราะวันนี้คุยแล้วอาจจะมีหลายๆท่านได้มีโอกาสวางแผนภาษีให้กับดารานักแสดงนะคะหมายความว่าคุณคิดส่วนแรกก่อนเอาส่วนแรกของ 300,000 มาคิดสั่ง 60% ก่อนเหลือเท่าไหร่ส่วนที่เกินคิด 40รวมกันแล้ว2ก้อนต้องไม่เกิน 600,000 คำถามว่าดารานักร้องนักแสดงคนหนึ่งปีหนึ่งหักค่าใช้จ่ายได้สูงถึง 600,000 มากหรือน้อยคะน้อยจริงค่ะท่านที่รักถ้าวันนี้ความใฝ่ฝันของแอนนะแอนอยากดูแลนักเดทมากๆเลยยังคงเป็นนักเดทในทุกวันนี้กล้ามก็โตพอน่ารักน่าอบอุ่นเนาะน่าสุขมากเลยอ่ะนะคะนักเดทปีหนึ่งมีรายได้ปีหนึ่งเท่าไหร่คะจริงใช่ไหมมากกว่า50 ล้าน